ตอนนี้ผมอยู่ที่ชิบูย่านะครับก็จะพามาดูร้านโฮเซกิฮิโรบะอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยได้มาทำคลิปกันไปเรียบร้อยรอบหนึ่งแล้วครับคนก็แบบน่าจะชอบกันมากนะวันนี้จะมาอัปเดตกันทีหนึ่งว่าตอนนี้ราคามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีรุ่นไหนให้ดูบ้างนะครับเขาก็จะมีเว็บไซต์ให้เราเช็คได้ด้วยว่าตอนนี้มีสต็อกรุ่นไหนบ้างตอนนี้มีรุ่นใหม่เข้ามาเพียบเลยนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนการเดินทางมาที่ร้านนะครับก็เวลาเราออกจากสถานีชิบูย่านะให้เพื่อนๆเนี่ยออกมาที่ฮาจิโกะเกตนะครับด้านซ้ายเนี่ยที่จะเป็นอนุสาวรีย์ฮาจิโกะนะครับที่คนชอบมาถ่ายรูปกันเยอะๆจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเดินตรงไปในซอยนี้นะครับซอยนี้เลยนะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับตรงไปนิดนึงเนี่ยตัวร้านเนี่ยจะอยู่ที่ด้านขวาตึกแถวๆนี้เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเลยดีกว่าแล้วก็ทางขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเป็นลิฟท์ที่ค่อนข้างจะดูแบบเป็นร้านลับพอสมควรคือถ้าเกิดใครรู้เนี่ยก็จะไปสะดวกมากแต่ถ้าเกิดมาครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องแบบหากันนิดนึงนะอย่าเดินเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะส่วนใครที่เดินทางมาด้วยใต้ดินนะครับก็จะมีแบบนี้เป็นทางออกใต้ดินเลยนะก็ลองดูไลน์ได้นะครับว่าเป็นสถานีไหนอะไรยังไงบ้างนะครับคือโฮเซกิฮิโรบะเนี่ยผมว่าเป็นร้านนาฬิกาที่บรรยากาศเขาค่อนข้างจะดูแบบแตกต่างนะครับคือด้วยความที่ร้านเขาอ่ะเหมือนแบบเป็นร้านลับนิดนึงคือต้องขึ้นบันไดแบบไปด้านบนก่อนขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นห้องที่แบบมันเป็นห้องปิดนิดนึงอ่ะแต่ว่าจริงๆคือมันชิลมากนะเพื่อนๆคือพนักงานเขาแบบให้เราดูทุกเรือนเลยนะครับอยากดูเรือนไหนหยิบออกมาดูได้หมดเลยแล้วก็คือเขาเฟรนลี่มากแล้วก็ทำให้แบบเราสามารถดูนาฬิกาได้แบบทีเดียวอ่ะยาวๆเลยโดยที่ไม่ต้องมาเดินไปไหนไกลมันอยู่ในเวิร์กเดียวกันทั้งหมดนะครับซึ่งเจ๋งมากๆเดี๋ยววันนี้จะไปดูกันอีกรอบนึงว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับเนี่ยพอเดินมาสักพักนึงจะเริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ป้ายเขียวๆตรงนี้นะนี่โฮเซกิฮิโรบะนะครับอยู่ชั้นบนชั้น3ชั้น4ชั้น3เป็นโชว์รูมนาฬิกาส่วนชั้น4เนี่ยเป็นพวกเซอร์วิสเซ็นเตอร์นะครับเข้ามาข้างในนะครับเห็นป้ายอยู่ไม่ใช่ประตูนี้นะครับขึ้นลิฟต์ด้านในตรงนี้เดี๋ยวพอเราขึ้นลิฟต์ไปปั๊บเนี่ยก็จะเจอร้านเลยก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปทุกตู้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มจากตู้ฝั่งนี้ก่อนฝั่งที่มีพวกชูดอมีพวกโอเมก้านะครับแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นพวกปาเต็กแล้วก็มีโรเล็กซ์ให้ดูด้วยนะมาดูกันมาอัปเดตกันว่ามีอะไรให้เราดูกันบ้างนะครับก็ด้านบนเป็นแบรนด์ซินนะครับแบรนด์ซินก็เป็นแบรนด์จากเยอรมันนะแล้วก็จะเป็นแบรนด์ที่ออกแบบนาฬิกาค่อนข้างจะโมเดิร์นนะแล้วก็ดูแบบอาจจะไม่ได้แบบมาทางเยอรมันจ๋าอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ไทยเราก็มีตัวแทนจำหน่ายนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกันเท่าไหร่ก็มาดูได้นะครับคนที่อยากจะตามหาแบรนด์ซินอยู่จริงๆจะมีหลายเรือนเลยแล้วก็ระหว่างการดูคลิปนี้ไปเนี่ยผมก็จะลองเล็งๆดูว่าผมจะเอาเรือนไหนมาดูข้างนอกหรือว่าจะซื้อเรือนไหนกลับบ้านบ้างนะครับแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูก่อนเลยก็คือเวลาเราดูนาฬิกาเนี่ยในแต่ละรุ่นนะครับมันจะมีป้ายแบบนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูหลังชื่อเขานะมันจะมีชื่อรุ่นแล้วก็ไอ้ตรงวงเล็บเนี่ยก็เป็นรหัสโมเดลซีเรียลทั่วไปใช่ไหมครับแล้วก็ด้านหลังตรงวงเล็บเนี่ยมันจะมีตัวอักษรคันจิอยู่2ตัวแรกเนี่ยถ้าเกิดมีเนี่ยจะเป็นการบอกว่าตัวนี้มันมีกล่องมาให้ด้วยแต่ว่าด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดมีก็จะเป็นการบอกว่ามีใบรับประกันนะครับเรือนไหนที่มีอักษรคันจิ2ตัวนี้ก็แปลว่ามีทั้งกล่องมีทั้งใบนั่นเองแต่ถ้าเกิดขาดไปอันใดอันหนึ่งก็อาจจะมีแค่กล่องบ้างหรือว่าเหลือแต่ใบบ้างอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าโดยส่วนมากของร้านนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะแบบมีกล่องใบกันครบนะครับแล้วก็บางเรือนอาจจะมีดอกจันเพื่อเป็นการบอกว่ามีตำหนิอยู่บ้างเล็กน้อยอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ได้มีทุกเรือนนะมันจะมีแค่บางเรือนเท่านั้นอันนี้ก็มาถึงหมวดหมู่ของชูดอนะครับชูดอเนี่ยก็มีให้ดูหลายรุ่นนะซึ่งมันจะมีหลายๆรุ่นเลยที่มันเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานมากอ่ะแล้วเขาก็เอามาอยู่ในร้านได้แล้วนะครับคือบางเรือนเนี่ยเปิดตัวไม่ถึงอาทิตย์แล้วก็มีของใหม่มาให้เราได้ดูในร้านแล้วด้วยซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นมากๆของทางร้านโฮเซกิฮิโรบะเลยนะครับก็ค่อนข้างจะมีให้เลือกเยอะนะจริงๆทุกเรือนที่ผมให้ดูเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้บนเว็บไซต์เขาด้วยนะครับเขาจะมีอัปเดตสต็อกลิสต์อยู่ตลอดเวลาเลยก็ถ้าเกิดอยากจะดูแบบคร่าวๆก่อนนะก็ดูได้แต่ถ้าเกิดมาดูตัวจริงอ่ะยังไงผมว่ามันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดใครอยากได้เรือนไหนนะก็สามารถสั่งให้เขาเนี่ยส่งไปที่ประเทศไทยได้นะครับอันนี้มีชิปปิ้งทุกอย่างบริการให้ครบเสร็จสับเลยเพราะว่ามีแฟนๆในช่องผมเนี่ยมาสั่งซื้อที่ร้านเขาอะแล้วก็ส่งไปที่ไทยด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ค่าเงินเยนนะครับอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ100เยนเนี่ยเท่ากับประมาณ22บาท23บาทแถวๆนี้ตีว่า23แล้วกันนะก็ค่อนข้างจะราคาดีมากเพื่อนๆเห็นราคาแล้วเนี่ยก็ลองเอามาคูณ23บาทดูนะครับก็100เยนคูณ23ก็ตีว่าคูณ0.23อะไรแบบนี้ก็คำนวณแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ที่พีคเลยก็คือราคาที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดนี้นะยังไม่ได้ถอด VAT รีฟันนะครับก็สามารถลดไปอีกได้ประมาณ 10% วิธีการคำนวณก็คือเอาราคาที่เราหลังจากคูณเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยหารด้วย 1.1 นะครับก็จะเป็นการถอด VAT 10% ออกซึ่งก็จะได้ราคาสุดท้ายที่ราคาดีมากๆนะเนี่ยผมลองไล่ให้ดูนะครับอันนี้ก็ภายในไลน์ละ
ภายในไลน์ก็มีเยอะประมาณหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นแบรนด์นาฬิกาแบบที่ยังไม่ได้แมสหรือว่าระดับแบบฮิตติดตลาดมากๆเนี่ยอาจจะมีประมาณสักตู้หนึ่งหรือว่าประมาณสักครึ่งตู้แบบนี้นะครับอย่างภายในไลน์ก็มีให้ดูเยอะนะเนี่ยมีตัวแคลิฟอร์เนียตัวนี้ผมชอบมากเลยนี่ด้านหลังนะครับเป็นหน้าปัดแคลิฟอร์เนียไดอัลที่หน้าตาเท่มากแต่ว่าเสียดายที่มันใหญ่ไปนิดนึงนะผมก็เลยใส่ไม่ค่อยได้คืออนาคตถ้าเกิดภายในไลน์มีทำแคลิฟอร์เนียไดอัลมาแบบ40 มิลเนี่ยผมจะเป็นคนแรกๆที่ซื้อในประเทศไทยเลยนะครับอันนี้ผมรับประกันได้เลยนะตู้ถัดมาเป็น IWC กันบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตระกูลที่แบบเป็นคอมมิวนิเคชันทั้งหลายนะครับแล้วก็มีรุ่นหายากพิเศษแบบเพียบเลยนะอย่างอันเนี้ยก็เป็นรุ่นที่ไม่ค่อยได้พบได้เจอเท่าไหร่นะครับนี่มีให้ดูประมาณหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็เป็นตระกูลมาร์คทั้งหลายนะครับเป็นพวกไพลอตทั้งหลายของ IWC มีให้ดูหลายตัวนะอันนี้เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปแต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยผมว่ามันคือ3เรือนนี้ครับเพื่อนๆคือผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นตัวจริงเลยอะแล้วก็พอมาเห็นตัวจริงปั๊บรู้สึกแบบอยากได้อะนะครับมีทั้งตัวหน้าดำหน้าขาวนะครับไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ใกล้เคียงกับการดีไซน์ของเจอราร์ดเจนต้ามากที่สุดละเป็น IWC Engineer นะครับแล้วก็เป็นวินเทจด้วยแต่ถ้าเกิดอยากได้ Engineer รุ่นใหม่ๆด้านหลังก็มีนะอันนี้เป็นโมเดลที่ผมมีอยู่นะครับเป็นตัวหน้าขาวผมมีสีดำแต่ว่าอันเนี้ยมันออริจินอลกว่าแล้วมันดูแบบค่อนข้างจะคลาสสิกวินเทจมากๆแล้วก็พวกนี้นะครับลองดูตัว IWC ตัว Red Dress ตัวทั่วๆไปนะครับประมาณนี้นะราคาค่อนข้างจะดีนะแต่ว่าแน่นอนนาฬิกาบางเรือนที่แบบเป็นตัววินเทจหรือว่าตัวแร่ๆอย่างเงี้ยอย่างไอ้พวกนี้ราคาก็จะกระโดดขึ้นมาซึ่งเนี่ยด้านหลังไอ้พวกนี้คือตัวที่มันใหม่กว่านะเพื่อนๆคือในซีรีส์ใหม่ราคามัน 798,000 เยนแต่อันเนี้ยมัน1,50,000 เยนนะครับก็แพงกว่ารุ่นใหม่อีกแต่ก็ด้วยความหายากเนาะมันก็ตั้งราคาประมาณแบบนี้ก็เข้าใจได้นะครับแล้วก็ Bell & Ross นี่มีเรือนนี้อันนี้ไฮไลท์เลยเป็น Green Room นะครับเป็น BRX5 เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่แล้วก็เป็นรูมทั้งบอดี้เลยนะครับเข้าที่มืดนี่คือขึ้นมาแบบสว่างอลังการแน่นอนนะอันนี้ตัว BR5 น่าจะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ฮิตมากๆในญี่ปุ่นด้วยนะครับอันเนี้ยมีให้ดูหลายสีเลยแล้วก็สังเกตดูว่าไม่ค่อยมีตัวธรรมดานะคือมีแต่ตัวแบบหน้าสเกเลตันตัวแบบพิเศษตัวสีลิมิเต็ดสีพิเศษนะครับก็ดีมากอันนี้ใครที่ตามหา BR5 อยู่น่าจะโดนส่วนแถวล่างนะครับก็จะเป็น Bell & Ross ในตระกูลที่เป็นตัวนักบินตัวเหลี่ยมๆตามซิกเนเจอร์เขาแล้วนะครับมีรุ่นพิเศษรุ่นลิมิเต็ดให้ดูอยู่บ้างเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่ได้เท่า BR5 นะผมว่า BR5 ค่อนข้างจะเยอะที่นี่ถัดมาเป็นตู้ของ Tag Heuer นะครับก็แท็กไฮเออร์เนี่ยมีเยอะพอสมควรเลยนะค่อนข้างจะเต็มตู้เลยด้านบนก็จะเป็นตัวที่แบบอาจจะหายากๆหน่อยตัวแร่ๆหน่อยนะครับหลายๆเรือนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะอย่างตัวนี้นี่มายังไงเนี่ยนะครับไม่เคยเจอเลยอันนี้รุ่นพิเศษมากๆทรงเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็ตู้ข้างล่างเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตู้ที่หลายๆคนน่าจะตื่นเต้นนะเพราะว่ามันเป็นตระกูลคาเรล่าแล้วก็คาเรล่าโคโนกราฟตัวที่แบบเพิ่งเปิดตัวเลยอะอย่างบางเรือนเนี่ยอันเนี้ยสังเกตดูนะคือเปิดตัวได้ไม่นานเลยนะไอตัวเนี้ยที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับเนี่ยมาละนะครับเนี่ย new arrival เลยมีสติ๊กเกอร์ติดด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นตัว reverse panda แบบนี้นะอันนี้ก็เป็นไซส์ที่ดีมากหรือว่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับ Tag Heuer Carrera สีพิเศษแบบนี้แล้วก็ Carrera ทั่วไปอันนี้ลองมาดูกันได้นะครับพอเป็นตัว Carrera หน้าเรียบเนี่ยราคาก็เบาเลยนะครับแบบไม่ข้ามแสนอะหลักแบบไม่กี่หมื่นเท่านั้นนะแล้วก็จะมีพวกลิงก์นะครับให้ดูแต่ลิงก์ไม่ได้เยอะมากนะคือร้านเนี้ยของผู้หญิงมีอยู่บ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นเท่าของผู้ชายนะครับของผู้ชายจะเยอะหน่อยส่วนแถวล่างก็จะเป็นตระกูล Aqua Racer นะครับ Aqua Racer ก็จะเป็นตระกูลกลุ่มดำน้ำนะครับเหลี่ยมๆนะครับดูแข็งแรงดูสปอร์ตอยู่ประมาณหนึ่งนะซึ่งก็เป็นรุ่นฮิตเหมือนกันเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะเบาเลยเนี่ยดูราคาแต่ละเรือนนะยังไม่ข้ามแสนเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างก็ยังเป็น Tag Heuer อยู่แล้วก็มีตระกูลสีด้วยนี่นะครับมีมาครบนะครับแล้วก็นี่ตระกูล Tag Heuer ลองไล่ให้ดูนะตู้ต่อมานะครับนี่มาถึงคาเทียกันบ้างนะครับอย่างด้านบนก็จะเป็นตระกูลตัวเรือนกลมๆนะครับอันนี้ก็มีให้ดูประมาณนี้นะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นพวกบาลองนะครับก็มีให้ดูหลายรุ่นเลยมีเรือนทองเรือนเงินวินเทจรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากจะดูพวกซันโตสนะครับนี่ชั้นนี้ซันโตสก็เท่าที่ดูมาคือจะมีแต่พวกสีที่พิเศษนิดนึงตัวเรียบตัวซันโตสคลาสสิกตัวที่แบบมันเป็นสีสแตนดาร์ดอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะหรือว่าแม้แต่พวกแท้งนะครับแท้งก็จะแบบเป็นพวกที่เน้นเป็นหลักเพชรหรือว่าจะเป็นแท้งอเมริกันแท้งซีรีส์ต่างๆที่แบบเป็นซีรีส์พิเศษนะครับแล้วก็เนี่ยเรือนเล็กๆจิ๋วๆนี่แล้วก็ลงมานะครับบูการีประมาณนี้บูการีก็มีตระกูลบูการีนะครับซึ่งผมก็เล็งบูการีตัวนี้ไว้เหมือนกันนะไอตัวที่แบบอย่างเงี้ยที่เป็นบูการีแล้วก็ขอบมีชื่อบูการีอยู่ด้วยไอตัวนี้เป็นดีไซน์ของเจอราร์ดเจนต้านะซึ่งแบบโอเคสวยนะครับเป็นแฟนเจอราร์ดเจนต้าอยู่แล้วก็ชอบได้ไม่ยากเลยแล้วก็จะมีรุ่นที่แบบมันเป็นตัวเรือนที่ไม่ใช่สตีลอะอย่างเงี้ยเพื่อนลองดูราคาเป็นบูการีที่ราคาเนี่ยเผลอๆเนี่ย
ถูกกว่าแท็กฮอยเออร์อีกนะคือ200,000 กว่าเยนเนี่ยคูณเป็นเงินไทยก็ตกประมาณสัก 6-7 หมื่นเท่านั้นนะครับได้ใส่บูเกอรี่เลยนะแต่ว่าตัวเรือนก็อาจจะวัสดุอาจจะมีความไม่ได้แข็งแรงมากเท่ากับพวกสตีลแต่ว่าก็ดูสปอร์ตดีนะครับด้านล่างอันนี้ส่วนของออกโตมีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคือเยอะเซอร์ไพรส์เลยนะครับด้านในก็จะมีพวกออกโตโรมานะครับออกโตโรมาจะเป็นเรือนที่แบบเล็กๆหน่อยคือเคสจะดูเพรียวบางมากขึ้นส่วนพวกตระกูลฟินิซิโมทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านี่จะดูหนาๆแน่นๆเต็มๆเลยซึ่งผมชอบตัวโรมามากนะเนี่ยต้องเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะตัวโรมามันจะแบบบางแล้วก็ฟินิซิโมจะแบบเหลี่ยมนะครับซึ่งโรม่าทำให้แบบใส่สบายมากขึ้นเยอะอันนี้ใครที่อยากได้บูเกอรี่แต่ว่ารู้สึกข้อมือเล็กเนี่ยก็มาซื้อพวกออกโตโรม่าได้นะครับถัดมาฝั่งนี้นะครับเป็นของโอเมก้ากันบ้างโอเมก้านี่แบบเอาไปประมาณ3ตู้นะเพื่อนๆคือเยอะมากๆนะครับก็ซีมาสเตอร์มีเรือนทองให้ดูเยอะนะคือฝั่งนี้นี่แทบจะเรือนทองหมดเลยนะ2ชั้นแรกนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นวินเทจอันนี้มีให้ดูหลากหลายมากคือตาลายนะครับเยอะมากแล้วก็ใครที่อยากจะดูแบบชัดๆครบๆอยากจะดูแบบเป็นลิสต์ทั้งหมดที่มีเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับดูบนเว็บเขาได้เขาจะมี listing ให้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นพวก C Master หน้าสีคัลเลอร์ทั้งหลายที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับมีมาค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้น่าจะเกือบครบทุกสีแล้วนะครับก็แถวนี้ก็จะเป็น C Master ในไซส์ที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มี complication ประมาณนึงนี่ประมาณนี้ลองเลือกกันดูส่วนด้านล่างก็จะเป็นรุ่นแบบเดลวิวนะครับรุ่นคลาสสิกหน่อยอันนี้คนที่อยากได้แนววินเทจหรือว่าราคาไม่แรงมากอย่างเงี้ยก็จะเป็นช่วงที่แบบราคา 200,000 กว่าเยนคุณเป็นเงินไทยก็หลักไม่กี่หมื่นนะครับลองดูกันได้นี่ยิ่งตัวเก่าๆตัววินเทจเนี่ยผมว่าราคาดีมากเลยอยากใส่โอเมก้าแบบในราคาสบายๆก็ลองมาดูพวกนี้ได้นะครับเป็นพวกตระกูลเดลวิวซึ่งเดลวิวมีเยอะนะนี่เดลวิวมีประมาณ3ตู้เลยส่วนด้านบนเป็นซีมาสเตอร์ในสีพิเศษต่างๆนานานะนี่ด้านล่างก็ประมาณนี้เป็นพวกสีส้มๆเป็น C Master Professional นะครับเป็น Two Tone GMT ก็มีนะแล้วก็ที่อยากให้ดูเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆอันนี้คือสีใหม่ที่แบบเป็นสีฟ้าพิเศษของเขาที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานมากนะไม่ถึงปีด้วยซ้ำมั้งนะครับก็มีมา3เรือนนะแล้วก็มีแบบทั้งสายยางสายเหล็กนะครับก็ราคาค่อนข้างโอเคเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะอันนี้ Use ราคาก็จะแบบ 700,000 กว่าเยนคูณเป็นเงินไทยก็ตกแสนกลางๆผมว่าโอเคนะแล้วก็นี่ตัวนี้ยังใหม่เลยนะครับตัวปารีสโอลิมปิกเป็นโอเมก้าที่ขอบเป็นสีทองซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะขอมาดูหน่อยเพราะว่าจริงๆอยากไปที่ช็อปเอามาดูแต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะครับแล้วก็นี่ตัวเจมส์บอนด์ก็มีนะครับแล้วก็ตัวหน้าขาวตัวเจมส์บอนด์รุ่นที่แบบแดเนียลเครกก็มีทั้งสายผ้าแล้วก็ด้านในนี่นะครับตอนแรกไม่เห็นนะนี่แต่ว่าก็มีเหมือนกันตัวที่เป็นสายไทเทเนียมประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเริ่มเป็นพวก C Master แนวแบบ Heritage นะครับก็มีให้ดูใช้ได้นะเยอะอยู่แล้วก็มีตัวนี้ตัว Standard มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ที่เหลือก็จะเป็นพวกสายหนังแล้วก็นี่สีฟ้าแบบนี้รุ่นใหม่ก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ The View ละอันนี้ของผู้หญิงก็อาจจะไปเร็วๆนะไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับประมาณนี้นะของพวก The View นะครับไปดูบนเว็บไซต์ได้ถ้าเกิดอยากเห็นแล้วก็ตู้นี้แน่นอน Speed Master นะครับตัวไฮไลท์เลยก็ด้านบนนี้แทบจะเป็น Speed Master แบบเรียงหน้ากันมาเลยนะครับเลือกได้ตามสภาพตาม Complication เลยนะอยากได้แบบมีมูนเฟสหรือเปล่าอยากได้มีระบบอะไรเพิ่มเติมก็เลือกจิ้มกันได้นะครับมีให้ดูค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ถ้าเกิดจะเป็น Speed Master แบบแนว Heritage หน่อยแนวที่แบบมีซับไดอัล2วงก็ประมาณนี้มีเรือนทองด้วยนี่มีทั้ง2สีเลยนะครับสีเหลืองหน้าเขียวหรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าโลกิหรือว่าจะเป็นสีชมพูนะครับทั้งเซตหน้าโกทั้งมูนชัยโกก็มีทั้งหมดเลยประมาณนี้แล้วก็นี่ผมว่าไฮไลท์เลยเซตนี้ไม่แยกขายเนี่ยเขาบอกนะครับขายเป็นเซตเลยก็คือเป็นโอเมก้าโตเกียวโอลิมปิกซึ่งโอ้โหมันเป็นเซตที่ต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ค่อยเห็นแบบเป็นฟูลเซตแบบนี้เลยนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นตัวสีขาวนะครับที่แบบแยกกันซื้อแต่ว่ามาเป็นเซตแบบนี้5วงแล้วเรียงกันเป็นโลโก้โอลิมปิกเลยอันนี้เจ๋งมากนะใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองมาดูนะครับอันนี้แบบสภาพดีมากๆห่อสติ๊กเกอร์ไว้แบบแทบจะนิวเลยมั้งเนี่ยนะครับราคาก็ประมาณนี้นะลองคูณเป็นเงินไทยดูอันนี้ก็จะเป็นพวก Speed Master มีตระกูล CK ด้วยนะครับประมาณนี้นะมีอยู่เรือนนึงไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Speed Master ไซส์เล็กละ38มิลของผู้หญิง Chanel มีเยอะใช้ได้นะอันนี้ใครที่หาพวกตระกูล JJ ทั้งหลายนะครับตัวเรือนเซรามิกนะครับแล้วก็ Limited Edition พิเศษพวกโลโก้อย่างเงี้ยก็มาไล่ดูได้ด้านบนสีขาวแล้วก็สีดำสวยมากนะสีดำผมว่าแบบเซรามิกเขาแบบดูเงาประกายสวยงามมากนะครับแล้วก็ Chanel รุ่นยอดฮิตที่เราสาวชอบใส่กันแบบนี้ใส่คู่กับกระเป๋านี่เข้ากันมากนะครับประมาณนี้นะถัดมาด้านบนอันนี้เซนิตนะครับเซนิตก็มี DeFi Skyline ให้ดูอยู่ประมาณกี่เรือน3เรือนนะครับก็โอเคนะใครที่อยากมาลองตัวจริงแล้วก็อยากจะเลือกสีก็พอมีให้เลือกอยู่บ้างนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสเกเลตันตัวนี้สวยมากนะนี่
ตัว Define นะครับส่วนที่แบบเป็นโคโนกราฟเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างตัวนี้อันนี้เป็นจุดขายเขาเลยนะครับมีทั้งตัวที่เป็น Skeleton โคโนกราฟนะครับตัวโคโนกราฟปกติทั่วไปก็ลองดูได้ด้านล่างก็เป็นโคโนกราฟเอลพิมิโรอะไรก็มีครบนะครับลองมาเลือกกันดูนี่ประมาณนี้นี่ด้านล่างอันนี้คัดมาเน้นๆเป็นเอลพิมิโรล้วนๆนะครับก็เป็นเครื่องโคโนกราฟในตำนานที่ผลิตให้กับหลายแบรนด์มากๆหลายแบรนด์ก็ไปใช้นะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวซีรีส์นี้เนี่ยก็คือหน้าปัดซับไดอัลเนี่ยมันจะเป็น3สีเพื่อนๆคือแบบมันดูค่อนข้างยูนิคมากนะแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นใครทำหน้าปัด3สีแบบนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็บางเรือนที่เป็นลิมิเต็ดเนี่ยขอบเบเซล3สีด้วยนะแต่ว่าไม่มีโชว์ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นแค่ตัวหน้าปัดด้านใน3สีซะมากกว่านะครับโมริซาคัวก็มีนี่ตัวหน้าปัดทิฟฟานี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มีไม่ได้เยอะมากโมริซาคัวมีประมาณสัก 4-5 เรือนนะตู้ต่อมานะครับมาถึงตัวอลังเกอร์กันบ้างนะครับนี่อลังเกอร์ก็มีให้ดูใช้ได้นะผมว่าก็มีรุ่นครบๆเหมือนกันดาโทกราฟตัวอลังเกอร์วันนะครับก็ตัวเรียบๆตัวธรรมดานี่แซกโซเนียก็มีนี่ตัวนี้ตัวในฝันผมเลยนะครับหน้าปัดเอเวนจูรีนแล้วก็สีแบบสวยมากๆสายหนังลังเกอร์นี่คือแบบสุดยอดมากนะก็ลองมาดูกันนะครับด้านล่างก็เจเกอร์เลกูนะครับเจเกอร์เลกูจริงมีให้ดูแบบใช้ได้เหมือนกันนะรีเวอร์โซตัวเล็กตัวใหญ่มีทั้งตัวคลาสสิกตัวรุ่นใหม่ก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะจำนวนไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าค่อนข้างจะครบเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นตัวที่แบบเป็นเดรสเป็นตัวที่มันมีคอมมิวนิเคชันต่างๆนานาละนะครับตัวเจเกอร์จริงๆเจเกอร์ตัวธรรมดานี่เยอะเหมือนกันนะตัวที่แบบไม่ใช่รีเวอร์โซเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับประมาณนี้ของตัวเจเกอร์เลกูถัดมาก็พาร์มิจานีเฟอร์เรอร์นะครับก็ตัว Tonda ก็มีประมาณนี้นะมีให้ดูกันนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีตัวหน้าเรียบๆมีมาเรือนนึงนี่ตรงนี้แต่เป็น GMT นะครับประมาณนี้นะถัดมาเนี่ยเป็นตู้ของ Ubro นะ Ubro นี่จะแยกมันเป็นตู้ใหญ่ๆเลยก็มีเรือนที่แบบเป็นเพชรนะครับมีมัลติคัลเลอร์ไดมอนด์แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวสแควร์เนี่ยตัว Big Bang Square ก็มีให้ดูนะครับหลักๆก็จะมีพวก Split of Big Bang แล้วก็เป็นพวก Unico ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็มีตัวพิเศษเนี่ยหลายเรือนเหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้อันนี้ผมเล็งไว้นิดนึงนะคือเป็น Classic Fusion ที่แบบเป็นตัวออริจินอลหน้ามันจะเรียบๆแบบนี้เพื่อนๆลองดูมันจะไม่มีแบบพวกมาร์กเกอร์ที่แบบมันมาเป็นเข็มรอบๆนะครับจะเรียบๆเลยแล้วก็โลโก้เขาจะขยายใหญ่ขึ้นมามากๆซึ่งแบบมันเก๋ดีแปลกตาดีนะครับเดี๋ยวผมน่าจะเอามาลองซะหน่อยอันนี้ก็ฝั่งที่แบบเป็น Integrated Bracelet ละนะครับพวกตระกูล Unico ทั้งหลาย Big Bang ทั่วๆไปนะครับนี่ประมาณนี้ตัวเรือนเซรามิกก็มีนะครับนี่ตัวสีฟ้าอันนี้เท่มากเลยมีให้ดู2เฉดด้วยนะครับมีทั้งน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อนสีเขียวก็มีนะครับตัวเรือนทองโกอะไรทั้งหลายของเขาก็มีมาให้ค่อนข้างจะครบมาถึงส่วนของ Rolex กันบ้างนะครับตัว Rolex เนี่ยจริงๆน่าจะเป็นแบรนด์ที่มีเยอะอันดับต้นๆในร้านละนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นตู้แบบนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆลองดูตู้เขาจะแบบสุดลูกหูลูกตานี่เป็น Rolex หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูครบเนี่ยไปดูบนเว็บไซต์เขาได้นะเขาจะมี listing ทั้งหมดเลยซึ่งผมเนี่ยอาจจะให้ดูแบบแค่คร่าวๆนะเพราะว่าจริงๆแล้ว Rolex รุ่นมันก็จริงๆซ้ำๆนะครับมันจะต่างกันเรื่องของ condition เรื่องของแต่ละเรือนว่าแบบมันแบบสภาพเก่าใหม่ปีอะไรอุปกรณ์ครบหรือเปล่าอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับแต่ว่าเท่าที่ดูก็ค่อนข้างจะมีครบแทบจะทุกรุ่นนะใครที่อยากดู Daytona ก็มีให้ดูนะครับเนี่ยหลากหลายอันเลยหรือว่าถ้าเกิดอยากดู Submariner เนี่ยก็อันนี้ไล่มาตั้งแต่ซับวินเทจซับแบบ C Developer นะครับหรือว่าจะเป็นซับรุ่นใหม่ๆหน่อยก็มีประมาณนี้แต่ว่าสังเกตดูนะครับจะเป็นรุ่นที่แบบอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวเรียบๆอย่างซับดำซับโนเดตซับเดตอย่างเงี้ยไม่ได้มีทางนั้นเยอะมากนะแต่ว่าจะมีแบบพวกเป็น Starbucks แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นซับแบบรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมีเยอะหน่อยหรือว่าจะเป็นพวกฝั่งนี้นะครับกลุ่ม GMT Master ก็มีค่อนข้างจะเยอะประมาณหนึ่งนะครับถ้าเป็น GMT Master ผมว่าน่าจะมีให้เลือกมากกว่าซับอีกนะครับอย่างเงี้ยเป็นตระกูลสีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาก็มีนะนี่รุ่นใหม่เลยนะครับ GMT Master ขอบเทาดำแล้วก็เป๊ปซี่นะครับแบทแมนทั้งหลายก็มีแล้วก็ตระกูลวัสดุพิเศษพวกไวโกพวกนี้ก็มีด้านล่างนะครับนี่ก็ลองดูกันได้จริงๆเหมือนกับว่าเขาขายไปเยอะเหมือนกันนะดูแหว่งๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็นฝั่งของ Patek Philippe แล้วนะครับตัว Patek เนี่ยก็จะมีรุ่นที่มันเป็นพวกแกนคอมมิวนิเคชันหรือว่าคอมมิวนิเคชันซะเยอะนะครับแต่ว่ารุ่นที่แบบ Nautilus อย่างเงี้ยอันนี้มีแค่เรือนเดียวนะเท่าที่ลองดูในตอนนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเขาจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะยังไงมาสอบถามกันได้แต่ว่าณตอนนี้มันมีแค่ตัวหน้าขาว5711แต่ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตระกูลซีรีส์แบบคอมมิวนิเคชันใหญ่โตจัดเต็มเลยนะครับทั้งโครโนกราฟทั้งแบบ Perpetual Calendar ต่างๆนานาก็มีให้ดูหลายอันนี้ก็คาราทาวานะครับซึ่งตัวที่ผมเล็งไว้เนี่ยคือคาราทาวาตัวนี้ตัวสีดำนะครับตัวนี้แบบกะว่าสักวันหนึ่งยังไงน่าจะต้องโดนเพราะว่ามันแบบ
เป็นตัวหน้าเรียบๆตัวที่มันดูเรียบร้อยแต่ว่ามันดูคลาสสิกมากๆอ่ะดูคลาสซี่ด้วยนะครับใส่ใช้งานแล้วแบบดูหรูดูแพงโดยที่ไม่ต้องมีดีเทลอะไรเยอะนะครับเป็นจุดที่แบบชอบมากเลยอันนี้ก็จะเป็นฝั่งวินเทจหน่อยนะครับที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าค่าตาเท่าไหร่แล้วก็ฝั่งแบบวินเทจกลมๆก็มีนะครับนี่ลองดูนะมีให้ดูหลายรุ่นเหมือนกันเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเรื่อยๆนะครับประมาณนี้พวก2เข็ม3เข็มเรียบๆนะครับใครที่อยากหาตระกูลวินเทจก็ลองมาดูกลุ่มนี้ได้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี H Moser ด้วยนี่นะครับเป็นนาฬิกาที่มินิมอลมากๆมินิมอลขนาดที่ว่าโลโก้เนี่ยจมไปกับหน้าปัดแบบไม่สนใจเลยนะครับนี่ตัวหน้าเขียวสวยมากด้านบนนะครับเป็นสเปกก็เป็นแบรนด์ที่เริ่มมีกระแสที่บ้านเราแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าเครื่องเขาสวยมากนะครับแล้วก็ตัวเคสตัวอะไรเงี้ยเป็นดีไซน์อินเกรดเบรสเลตที่ดูไม่ซ้ำเลยอ่ะอันนี้ก็ทำมาดีมากเหมือนกันฝั่งนี้ก็ AP นะครับ AP อาจจะไม่ได้มีตัว Standard ให้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมี Royal Oak มีแบบพวกโคโนกราฟทั้งหลายนะมีรุ่นเก่าๆให้ดูบ้างเล็กน้อยนี่ประมาณนี้ตระกูล37มิล39มิลนะครับก็ Royal Oak Concept ให้ดูประมาณนึงด้วยนี่ก็โคโนกราฟนี่เป็น Frost Gold นะครับอันนี้ก็เท่มากฝั่ง Offshore ก็มีประมาณนี้นะครับก็ลองไล่ๆกันดูนี่ตัวเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจนะราคามันแบบยังไม่ข้ามล้านอ่ะถือว่าก็พอไหวนะครับยังไม่ได้แรงเลยมากแล้วก็ตัวคลาสสิกตัวแบบสมัยก่อนก็มีมาให้ดูด้วยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะว่า AP มีนาฬิกาแนวนี้ด้วยนะครับแต่ว่านี่มีให้ดูประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นวาชรองบ้างนะครับวาชรองเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยมีตัวโอเวอร์ซีตัวแบบหน้าเรียบๆให้ดูแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นตัวโคโนกราฟตัวนี้นะที่แบบดูจะเป็นตัวฮิตสุดแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเก่าย้อนยุคเข้าไปนิดนึงละนะครับมีเจนเก่าๆให้ดูเยอะเลยแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็น Complication World Timer ด้านล่างเนี่ยก็เป็นแบบแนวคลาสสิกเลยนะครับอันนี้ก็ราคาเบาๆไม่แรงมากคือใครที่อยากได้วาชรองที่แบบราคาแบบคุยกันได้นะครับราคาหลักแสนแล้วก็หน้าตาดูดีดูแบบมีมูลค่ามากๆเนี่ยผมว่ากลุ่มนี้น่าสนใจมากนะลองมาดูกันนะครับมีเลชาร์ดมิลมาด้วยเดือนหนึ่งเผื่อใครมาดูก็ลองมาดูกันได้นะครับ RM11 ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นบริกเก้นะครับบริกเก้ก็จะเป็นรุ่นคลาสสิกสแตนดาร์ดเลยนะครับพวกตระกูล Tradition ก็มีให้ดูเยอะนะแล้วก็ราคาโอเคนะผมว่าราคาแบบราคาซื้อได้สบายๆนะครับเนี่ยประมาณนี้หน้าตาก็จะมาแนวแบบย้อนยุคคลาสสิกมากๆสไตล์บิเก้เลยมีให้ดูเยอะเหมือนกันนะบิเก้ที่นี่สำหรับแฟนๆบิเก้น่าจะแฮปปี้นะครับนี่ด้านล่างตัวแบบสเกเลตันทั้งหลายตัว traditional นะครับตัวแบบใหม่ๆนิดนึงก็มีมาให้ดูด้วยราคาก็เนี่ยคุณเป็นเงินไทยก็ตกประมาณสัก600,000อะไรแบบเนี้ยผมว่าราคาแบบซื้อได้นะครับราคานี้นะส่วนไฮไลท์อีกอันนึงผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของไซโก้นะครับหรือว่า Grand Seiko นั่นเองคือ Grand Seiko มีเยอะมากนะอันนี้เอาไปทั้งตู้เลยนะครับแล้วก็รุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มันแบบครบเลยอ่ะคืออะไรที่ปัจจุบันมีขายเนี่ยที่นี่ท่านจะมีแบบแทบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ราคานี่คือดีเวอร์เลยนะคือถ้าเกิดคุณเป็นเงินไทยเนี่ยตกแบบราคาออกมาผมว่าหลายๆคนถ้าเกิดเล็งเรือนไหนอยู่มาจากไทยนะแล้วมาเจอที่นี่นะผมว่าโดนกลับไปทุกคนนะครับอย่างบางเรือนเนี่ยเพิ่งเปิดตัวเลยนี่สดๆเลยนะคือผมยังไม่เคยได้จับตัวจริงเลยก็มีมาให้เราเลือกซื้อแล้วนะครับด้านหลังก็มีแบบฝั่งสปอร์ตก็มีประมาณนี้นะครับนี่ราคานี่เหลือจะเชื่อนะครับคุณเป็นเงินไทยนี่แบบตกใจมากๆไล่ให้ดูว่ามีรุ่นอะไรบ้างก็อย่างที่บอกนะครับทั้งหมดทั้งมวลสามารถไปดูได้บนเว็บไซต์เขานะก็จะมีให้เราดูแบบค่อนข้างจะละเอียดกว่าแล้วก็เห็นราคาทุกเรือนแล้วก็เห็นสเตตัสทุกเรือนเลยว่าขายไปหรือยังนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นฝั่งไซโก้บ้างเป็นรุ่นที่มันไฮขึ้นมาหน่อยแล้วก็นี่ไฮไลท์เพื่อนๆผมว่าหลายๆคนที่ซื้อไม่ทันนะต้องมาดูเรือนนี้เพราะว่านี่คือเรือนที่แบบ62 Mass ที่กลับมาทำใหม่นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ทำได้ออริจินอลมากๆเลยอ่ะคือมีขายด้วยซึ่งหาดูได้ยากมากนะสำหรับเรือนนี้ส่วนด้านล่างก็ Citizen แต่ว่า Citizen เนี่ยจะเป็นตระกูล The Citizen ที่แบบเป็นเครื่องควอตที่แบบเดินตรงมากๆตรงเวอร์อะไรแบบนี้นะครับก็มีมาให้ดูประมาณหนึ่งซึ่งราคาน่าสนมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูสักเดือน2เดือนนะแล้วก็ G-Shock ก็มีนะครับแต่ว่า G-Shock เนี่ยจะเป็นตระกูล MRG แล้วก็ราคานี่แบบราคาไม่น่าเชื่อเลยนะครับอย่างเรือนนี้นะ315,000 เยน 60,000 กว่าบาทซึ่ง MRG เนี่ยราคาป้ายมันประมาณ130,000นะเพื่อนๆอันนี้แบบหายไปครึ่งนึงอ่ะแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือเนี่ยมันจะมีดอกจันหลังตัวที่มันเป็นคันจิเรือนไหนที่มีดอกจันก็คืออย่างที่บอกไปนะครับมันจะมีตำหนิอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าเท่าที่ส่องดูนี่ผมยังไม่เจอตำหนิเลยนะเดี๋ยวยังไงอาจจะลองมาดูทีนึงว่ามันมีตำหนิอะไรยังไงบ้างนะครับฝั่งนี้ก็เป็นของบองแปงนะครับมี50 Fathom ตัว Batis Scarf นะครับประมาณนี้นะแล้วก็มีตัว50 Fathom แบบไซส์มาตรฐานเนี่ยโผล่มา2เรือนมีสีน้ำเงินสีดำก็ค่อนข้างจะครบแล้วล่ะนะครับใครที่อยากได้บองแปงเรือนไหนยังไงก็มีให้เลือกค่อนข้างจะหลากหลายแน่นอนพิลาเล่ก็ประมาณนี้นะครับฟิลาเล่มีเยอะใช้ได้เหมือนกันนะมีทั้งตัวหน้าขาวหน้าน้ำเงินนะครับตัวโชพาเนี่ยก็มีอยู่2ชั้นนะครับแล้วก็ชั้นไฮไลท์เนี่ยน่าจะด้านล่างเอาไพอีเกิลนะครับนี่มีทุกไซส์เลยผมว่า
ยังไงใครที่อยากได้เนี่ยมาลองได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมว่าจะลองเหมือนกันนะคือยังไม่เคยลองสวมเลยเพราะว่าเคยเห็นแต่ในรูปนี่ประมาณอย่างนี้นะครับมี2หน้าน้ำเงินก็จะแบบมีลายริ้วๆซึ่งลายเขาสวยมากนะครับส่วนแฟรงค์มุลเลอร์ก็น่าสนใจนะมีรุ่นที่แบบเป็นสแตนดาร์ดทรงถังเบียร์เขาเนี่ยให้เลือกเยอะนะครับสาวๆน่าจะชอบนะผมว่าตัวนี้ผู้หญิงน่าจะชอบเยอะเลยเพราะว่าเนี่ยไซส์กำลังดีเลยแล้วก็มีทั้งสายเหล็กสายหนังนะแล้วก็จะมีรุ่นพิเศษที่ผมแบบอยากเห็นมานานละนี่ตัวนี้ซ่อนอยู่นะครับเป็นตัวสีดำหน้าเรียบๆเลยดูคลีนดูคลาสสิกมากๆนะครับเป็นรุ่นเปียโนคือแบบสีดำแล้วก็ไม่มีพวกมาร์กเกอร์อะไรให้มันรกๆราคาก็อาจจะแบบกระโดดมาจากชาวบ้านนิดนึงนะครับแต่ว่าสวยมากแล้วก็พวกเหลี่ยมๆประมาณนี้พวกแวนการ์ดนะครับนี่สีขาวสีทั้งหลายนะครับล้อมเพชรล้อมอะไรก็มีให้ดูเยอะเลยมีรุ่นตัวพิเศษตัวลิมิเต็ดมาให้ดูเยอะมากๆนะครับส่วนด้านล่างนี่มีโรเจอร์เดอบุยส์ด้วยนะครับก็มีให้ดูประมาณนึงนะอันนี้ใครที่ไม่เคยเจอตัวจริงก็ลองมาส่องๆดูกันได้ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้ก็มาเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนของ Oris ก็ประมาณนี้นะครับมีรุ่นนี่ตัวลิมิเต็ดหน้าแดงผมว่าสวยมากใครที่ยังไม่มีลองมาดูได้นะครับราคาก็โอเคนะด้านล่างก็เป็น Oris รุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวคลาสสิกทั่วๆไปมีมิโดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับสังเกตดูว่าจริงๆเครือ Swatch Group ก็จะไม่ได้เยอะมากนะในที่นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับร้านเขาเนี่ยจะเป็น Watch and Jewelry นะครับจะมีพวกเครื่องประดับอยู่ประมาณนึงด้วยนี่เขาก็จะมีการโชว์ให้ดูแต่ว่าถ้าเกิดเทียบสัดส่วนเนี่ยเครื่องประดับน่าจะประมาณสัก 10% ของทางร้านนะครับมีไม่ได้เยอะเท่ากับนาฬิกานะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้แบบไหนผมว่าเครื่องประดับก็ค่อนข้างจะครบเหมือนกันแบรนด์ก็คาเทียอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพวกแหวนทั้งหลาย Trinity ทั้งหลายนะครับก็มีประมาณนึงนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ full set มากนะครับหรือว่า Tiffany & Co นี่ก็มีเหมือนกันนี่ตระกูลเครื่องประดับนะครับก็พาสาวๆมาลองดูกันได้เหมือนกันคือแบรนด์ครบแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เน้นเยอะทุกอันครบทุกไลน์อัพอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ฝั่งจิวเวลรี่นะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะนี่ผมเดินวนมาเรื่อยๆเลยก็จะได้มีข้ออ้างเวลาพาแฟนมานะครับก็ให้แฟนมาดูตรงนี้ไปแล้วก็ถ้าเกิดเสียตังค์อะไรก็ตามนั้นนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีก2ตู้ที่เหลือที่อยู่ด้านหน้านะครับก็ลองมาดูกันได้อันนี้เป็นตู้ของฝั่งจิวเวลรี่แล้วก็แน่นอนหลังจากนี้เดี๋ยวขอนาฬิกาเข้ามาลองนิดนึงนะครับเพราะว่ามีเล็งไว้หลายเรือนมากๆเลยคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาโดนอะไรนะครับแต่ว่าเห็นหลายเรือนที่เคยสนใจแต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงเดี๋ยวขอมาลองจับดูหน่อยเรือนแรกที่ผมหยิบมาดูนะครับก็เป็นเรือนซาเปกนะครับซาเปกอย่างที่บอกไปนะครับเป็นนาฬิกาที่ทำตัวเครื่องมาได้สวยมากนี่เดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลังนะเวอร์มากเลยนะครับแล้วก็มีการใช้แบบพวกเฟืองแสดงให้เราเห็นแบบโปร่งๆมากๆแล้วก็โรเตอร์เนี่ยเป็นไมโครโรเตอร์อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับขึ้นข้อแล้วมันกระชับมากเนี่ยสายเนี่ยดีไซน์ได้ยูนิคมากนะปกติการจะทำให้สายมันดูมีความเอกลักษณ์แล้วก็มันแตกต่างกับนาฬิกาแนวอินทิเกรตเบรสเลตอยู่แล้วเนี่ยมันทำได้ยากมากนะครับแต่ว่าเรือนนี้เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่าทำได้ดีมากอันดับต้นๆเลยส่วนเรือนที่2เนี่ยเป็นสนิทเอลเพมิโรโคโนกราฟนะครับก็เป็นนาฬิกาโคโนกราฟที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะใส่กันเยอะแล้วเหมือนกันนะแล้วก็เป็นเรือนนึงที่ผมว่ามันดูมีเอกลักษณ์มากตรงซับไดอัล3สีมันเป็นสีเทานะครับสีเทาเข้มแล้วก็สีแบบออกน้ำเงินนิดนึงแล้วก็ขอบเนี่ยเป็นเซรามิกนะครับเวลาจับดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่านี่คือนาฬิกาโคโนกราฟที่แบบราคามันแบบดีมากๆแล้วก็เวลาฟิตติ้งอยู่บนข้อเนี่ยความเล่นเงาของตัวขอบเซรามิกนะครับสายต่างๆนานาฟิตติ้งก็ทำมาดีมากนะมีให้เลือกทั้งหน้าขาวหน้าดำนะแต่ว่าผมไม่เคยจับตัวหน้าดำเลยก็เลยขอลองมาจับดูซึ่งเวิร์กนะอันนี้ชอบเลยส่วนอีกเรือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอูโบรนะครับเป็นตัว Classic Fusion Original ซึ่งอย่างที่บอกนะครับตัดพวกมาร์กเกอร์ออกแล้วก็เหลือโลโก้ใหญ่ๆซึ่งก็แบบโอเคนะดูมินิมอลดีแล้วก็วัสดุเขาเนี่ยจะเป็นไทเทเนียมที่แบบเบามากๆนะลองขึ้นข้อกันดูนี่42มิลนะครับอยู่บนข้อก็ประมาณนี้โอเคเลยนะครับผมว่าใส่ได้แล้วก็โลโก้อาจจะดูใหญ่ไปหน่อยแต่สำหรับหลายๆคนบางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับแล้วก็ด้วยความเรียบๆแบบนี้มันก็อาจจะอ่านเวลาได้ยากขึ้นหน่อยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความแตกต่างผมว่านี้เป็นคำตอบแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อนาฬิกาพวกอย่างเงี้ยที่แบบเป็นการตัดสายอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูนะว่าสายมันเหลือเยอะหรือเปล่านะครับอันนี้บางคนอาจจะแบบข้อมือใหญ่เกินไปใส่สายที่มันตัดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดเล็กน้อยนะครับก็ลองดูแต่อันนี้คนเก่าน่าจะข้อมือใหญ่ประมาณนึงมีเหลือให้ใช้ได้อยู่ส่วนเรื่องสุดท้ายที่จะมาให้ดูนะครับนี่ไฮไลท์เลยก็คือ IWC Engineer รุ่น Original เลยนะครับเป็นรุ่นแรกๆที่แบบเพิ่งเปิดตัวมาเลยแล้วก็ไซส์เนี่ยจะเล็กมากๆนะน่าจะ30แบบต้นๆเท่านั้นแล้วก็เวลาอยู่บนข้อมือเล็กๆแบบผมเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหมันใช่เลยมันดูแบบเป็นเนื้อคู่มากๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นนาฬิกาวินเทจนะสังเกตดูว่าพวกเข็มพวกทั้งหลายมันก็จะมีความแบบคือมีร่องรอยที่มันมีความเก่าขึ้นตามกาลเวลานะครับไม่ได้ใหม่กิ้งขนาดนั้นเหมือนกับรุ่นใหม่ๆนะแต่ว่านี่แหละมันก็เหมือนเป็นการบ่งบอกว่านี่คือนาฬิกาที่มาจากยุคเก่าจริงๆซึ่งฟิตติ้งนี่แบบโหดีกว่าที่คิดเยอะเลย
สายนี่ก็ดีมากๆนะครับแล้วก็แรปข้อมือผมได้ดีมีให้เลือกทั้งสีดำสีขาวนะครับประมาณนี้สำหรับ IWC ตัว Engineer Vintage นะครับเป็นตัวสุดท้ายที่มาให้ดูกันนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาทัวร์โฮซิกิฮิโรบะในปีนี้นะครับก็ทิ้งท้ายนะครับเรื่องโลเคชั่นของร้านเนี่ยอย่างที่บอกไปชิบูย่านะครับก็ลงรถไฟชิบูย่ามาเดินมาฝั่งฮาจิโกะแล้วก็ดูป้ายไม่ยากนะครับเดินตามมาหรือว่าจะปักหมุดแผนที่ใน Google ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เรื่องราคานะครับอย่างที่บอกไปราคาที่เราเห็นทุกอันเนี่ยยังไม่ได้ถอดแบตนะครับดังนั้นเราสามารถถอดแบตได้อีก 10% แล้วก็คูณเป็นเงินบาทตามค่าเงินในตอนนั้นเลยซึ่งราคาในคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกย้ำเตือนไปนะครับว่าราคามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามช่วงตามราคานาฬิกานะครับอย่างตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นวันที่19 กรกฎาคมปี 2024 ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นช่วงอื่นมันก็อาจจะต่างกันนิดต่างกันหน่อยอันนี้แล้วแต่นะลองเช็คบนเว็บไซต์เขาได้นะครับก็จะได้ราคาที่มันแบบตรงเป๊ะมากขึ้นแล้วก็แน่นอนพนักงานที่นี่นะครับอย่างที่เราเคยดูคลิปที่แล้วเขาสามารถใช้มือถือในการแปลภาษาได้เผื่อเราแบบไม่มั่นใจจริงๆพูดอังกฤษไม่ได้ก็พูดไทยได้เลยนะครับเขาก็จะมีเครื่องแปลผ่านมือถือเขาให้หรือว่าถ้าเกิดใครที่พูดอังกฤษได้เนี่ยพนักงานที่นี่ก็พูดภาษาอังกฤษได้กันทั้งหมดนะครับก็สื่อสารสบายมากไม่มีปัญหาแล้วก็ความเฟรนลี่อะไรแบบนี้มาเต็มอยู่แล้วนะครับลองแวะเวียนกันมาเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะบอกพนักงานว่ามาจากช่องปอนรีวิวอะไรยังไงเนี่ยเขารู้จักนะเขาเห็นลูกค้าหลายคนที่มาจากช่องเราเยอะเลยก็ลองไปเยี่ยมชมเขาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ